ส่วนที่สหรัฐอเมริกาหลายรัฐทางภาคตะวันออกกำลังเผชิญกับพายุทอร์นาโดที่สร้างความเสียหายอย่างหนัก โดยที่เวอร์จิเนียนะคะมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 3 คน ซึ่งเสียชีวิตขณะติดอยู่ในรถบ้านซึ่งถูกพายุทอร์นาโดพัดหอบขึ้นไปแล้วก็กระแทกตกลงมาจนทำให้คนที่อยู่ในรถและก็บ้านเสียชีวิตทั้งหมดซึ่งจำนวนนี้มีเด็กชายวัย2 ขวบรวมอยู่ด้วยนอกจากนี้ค่ะยังมีรายงานการเกิดพายุทอร์นาโดขึ้นในรัฐมิสซิสซิปปีและลุยเซียนาจนถึงขณะนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตจากทอร์นาโดดังกล่าวไปแล้วอย่างน้อย 6 คนค่ะ